9เข้ามาก่อนนะครับในฮิตาชิเปิดไซเรนด้วย509นะฮะที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งชานชาลาอยู่ด้านขวาของขบวนรถโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่เรียบร้อยก่อนลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถที่อยู่นี้ที่จุดปลายทางที่สถานีบ้านโป่งแล้วค่ะสถานีบ้านโป่งเป็นงานของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้บริการให้ดีขอขอบคุณค่ะถึงบ้านกันหมดแล้วจบแล้วนู่น